ใน Google Sheet นะครับสมมุติว่าเรามีข้อมูลเป็นวันที่ออกบัตรแบบนี้แล้วเรากำหนดไว้ว่าบัตรมีอายุ50วัน60วัน70วันแบบนี้เป็นต้นนะครับทีนี้เราต้องการรู้ว่าบัตรจะหมดอายุวันที่เท่าไหร่นะครับเราสามารถเขียนสูตรได้ง่ายๆเลยนะครับอย่างในตัวอย่างเนี่ยวันที่ออกบัตรอยู่ที่คอลัมน์ C นะครับแล้วก็เราจะมาหาผลลัพธ์ที่คอลัมน์ D นะครับสมมติว่าบัตรมีอายุ50วันนับจากวันออกบัตรนะครับผมจะเขียนสูตรที่เซลล์ D2 นะครับเท่ากับนะครับแล้วก็อ้างอิงเซลล์ของวันที่ออกบัตรเลยนะครับในตัวอย่างก็จะเป็นเซลล์ C2 นะครับทีนี้เราก็บวกจำนวนวันลบ1นะครับก็คือถ้าเราจะนับวันที่ออกบัตรเข้าด้วยเนี่ยนะครับนับไป50วันเนี่ยเราก็ต้องเอาวันที่ออกบัตรบวกด้วย49แบบนี้นะครับแต่ถ้าเราต้องการนับวันถัดไปเลยก็คือไม่นับวันออกบัตรด้วยเนี่ยเราก็บวก50ไปนะครับในตัวอย่างผมจะนับวันออกบัตรด้วยนะครับก็จะเป็นวันที่ออกบัตรก็คือ42บวกด้วย49นะครับแล้วก็ enter ไปนะครับเราก็จะได้ผลลัพธ์เป็นวันที่บัตรหมดอายุแบบนี้นะครับก็คือนับจากวันที่14สิงหาคม2020ไป50วันนะครับแต่ถ้าเราต้องการให้บัตรมีอายุ50วันโดยที่ไม่นับวันออกบัตรเป็นวันแรกเนี่ยนะครับก็คือจะนับวันถัดไปเลยเนี่ยครับเราก็มาแก้ไขสูตรตรงนี้นะครับจากบวก49ก็เป็นบวก50แบบนี้นะครับ enter ไปเราก็จะได้ผลลัพธ์เป็นวันที่3ตุลาคม2020นะครับก็คือออกบัตรวันที่14สิงหาคม2020แล้วก็เริ่มนับจากวันถัดไปก็คือวันที่15สิงหาคม2020นับไป50วันนะครับก็จะได้เป็นวันที่3ตุลาคม2020นั่นเองนะครับเมื่อเขียนสูตรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการคัดลอกสูตรแบบนี้นะครับเราก็จะได้วันที่บัตรหมดอายุตามที่เราต้องการนะครับสำหรับวิธีนับเราต้องการนับวันออกบัตรรวมเข้าไปด้วยหรือว่าจะไม่นับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการแบบไหนนะครับลองนำวิธีนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ